ยูคินสวัสดีค่ะคลิปนี้ยูคินจะพามาทำทาร์ตมันหวานชาเขียวนะคะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะมันหวาน80 กรัมฟักทองกับมันหวาน50 กรัมหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตามแต่สะดวกค่ะนมไขมันต่ำ110มิลลิลิตรข้าวโอ๊ต50 กรัมสารให้ความหวาน1ช้อนชาชาเขียว1ช้อนชาครึ่งค่ะไปดูวิธีการทำเลยค่ะนำฟักทองและมันหวานเทใส่ถ้วยมิกนะคะแล้วนำซ่อมมาบี้เขาให้ละเอียดค่ะเทนมลงไปประมาณ10มิลลิลิตรนะคะแล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะตามด้วยข้าวโอ๊ตลงไปนะคะแล้วก็คนเขาอีกรอบนึงค่ะเนื้อมันค่อนข้างร่วนนะคะเพียวจะเพิ่มนมอีก10มิลลิลิตรนะคะถ้ายังร่วนอยู่ก็สามารถเพิ่มนมได้นะคะให้เขาได้เป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพักไปก่อนไปเตรียมส่วนไส้กันค่ะเทมันหวานลงไปในโถปั่นนะคะทั้งหมดเลยตามด้วยนมทั้งหมดเลยนะคะสารให้ความหวานและชาเขียวค่ะเราจะปิดฝาเขานะคะและนำเขาไปปั่นค่ะเรามาเตรียมส่วนฐานกันนำข้าวโอ๊ตนะคะที่เราบี้เรียบร้อยแล้วมาใส่ฐานนะคะบี้เขาให้ขึ้นรูปแบบนี้เลยค่ะบี้กดขอบแน่นๆนะคะแล้วก็เก็บส่วนเกินเขานะคะทำเหมือนอันแรกเลยค่ะบี้แบบนี้นะคะอันนี้เสร็จแล้วค่ะนำเขาไปอบที่150องศา5นาทีค่ะฐานทาร์ตที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้เป็นแบบนี้เลยนำไส้ชาเขียวมาใส่บนฐานนะคะแล้วก็ใช้ช้อนวนแบบนี้ค่ะเพื่อหน้าเขาจะได้เนียนขึ้นนะคะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะวนอีกรอบนะคะตึ๊ดโอเคค่ะเราจะเคาะเขานะคะเพื่อให้ไล่ฟองอากาศค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้าเขานะคะนำไปอบที่150องศา10นาทีค่ะเสร็จแล้วนะอันนี้ด้านข้างนะคะและอันนี้ด้านหน้าค่ะโรยด้วยเกล็ดมะพร้าวนะคะแล้วก็ผงชาเขียวค่ะหรือว่าโรยด้วยถั่วตามแต่เพื่อนสะดวกเลยค่ะเราจะหั่นครึ่งนะคะข้างในเขาก็จะหนึบๆแบบนี้เลยค่ะรสชาติของเขาจะไม่หวานมากนะคะแล้วก็รสชาติชาเขียวเข้มข้นมากน่าจะถูกใจสายคอชาเขียวค่ะคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เพียวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปเม้าท์มอยกันใน Facebook ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ